ครูเกิลหนูอยู่นี่นะไม่ต้องออกไปนะห้ามออกนะสู้เขาไม่ไหวหรอกหมาเขาโหพันบางแก้วแล้วก็พันอะไรไม่รู้เหมือนจะพันแบบหน้าตาน่ากลัวน่ะครูเกิลอย่าแม่บอกว่าอย่านั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่จัดการเองให้มันมาไม่เอาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ